คุณผู้ชมครับในเรื่องของวันวิกตอรี่เดย์นะครับหรือว่าวันแห่งชัยชนะของกองทัพแดงหรือว่ากองทัพสหภาพโซเวียตที่มีเหนือต่อกองทัพนาซีเยอรมนีเขาบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยชนชั้นนำตะวันตกเนี่ยกำลังลืมบทบาทอันเด็ดขาดของสหภาพโซเวียตในการเอาชนะนาซีเยอรมันและบอกอีกว่าแต่ละฝ่ายนั้นเนี่ยตอนนี้กำลังสุมไฟความขัดแย้งไปทั่วทั้งโลกแต่ในขณะเดียวกันนั้นก็จะไม่ยอมให้ใครก็ตามเนี่ยมาคุกคามกองกำลังทางยุทธวิธีของเราอยู่ในฐานะพร้อมสู้รบเสมอเกาหลีใต้นั้นเนี่ยถูกทางด้านสหรัฐอเมริการ้องขอทางตะวันตกนั้นร้องขอว่าให้จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยให้กับยูเครนนี่นับเป็นครั้งแรกๆนะครับที่ยุนซอกยอนนั้นเนี่ยออกมาพูดถึงนโยบายเรื่องของการให้ความสำคัญกับรัสเซียเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรัสเซียก็ออกมาพูดชัดหลายครั้งว่าถ้าเกาหลีใต้นั้นมีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับทางด้านยูเครนนั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่ระหว่างรัสเซียกับเกาหลีใต้นั้นก็คงจะต้องขาดกันไปเป็นคลิปโดรนที่สามารถบันทึกภาพดาดฟ้าเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ JS Izumo ซึ่งเป็นเรือลำใหญ่ที่สุดของกองกำลังป้องกันตนเองหรือว่ากองทัพญี่ปุ่นคือมันก็น่าตกใจนะฮะอยู่ๆเนี่ยก็เนี่ยฮะมีการเผยแพร่คลิปซึ่งสามารถเข้าไปถ่ายโดรนเนี่ยบนเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้อย่างใกล้ชิดเลยนะฮะแล้วถึงวันนี้เนี่ยกองทัพญี่ปุ่นไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปถ่ายคือเขาบอกว่ามีการปลอมตัวเนี่ยออกจากนอกชายแดนไปคือไม่อยากที่จะเข้าไปสู่การเกณฑ์ทหารของยูเครนเพราะว่าตอนนี้ยูเครนเนี่ยเขาห้ามผู้ชายอายุ18ปีถึง60ปีเนี่ยห้ามเดินทางออกนอกประเทศนะครับเพราะว่าคุณจะต้องรอไปรบพูดง่ายๆเริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของวันวิกตอรี่เดย์นะครับหรือว่าวันแห่งชัยชนะของกองทัพแดงหรือว่ากองทัพสหภาพโซเวียตที่มีเหนือต่อกองทัพนาซีเยอรมนีซึ่งเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นวันที่9พฤษภาคมซึ่งทุกปีเนี่ยครับเขาก็จะจัดให้วันนี้แหละเป็นวันแห่งชัยชนะครับ9พฤษภาคมปี1945นะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต้องย้อนกลับไปสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่2ถ้ายุโรปเนี่ยเขาบอกว่าวันแห่งชัยชนะของยุโรปเนี่ยคือวันที่8พฤษภาคมของรัสเซียเนี่ยวันที่9จริงๆเนี่ยวันเดียวกันนั่นแหละเพราะว่าวันที่นาซีเยอรมนีนั้นเนี่ยเขาประกาศยอมแพ้ต่อสหภาพโซเวียตเนี่ยก็คือตอนเวลา5 ทุ่มกับอีก1 นาทีในเวลาของยุโรปนะฮะในเวลาของยุโรปในเวลาของเบอร์ลินเยอรมนีไงแต่ตอนนั้นเนี่ยฝั่งรัสเซียเนี่ยเขาเป็นวันที่9แล้วยุโรปเลยยึดวันที่8รัสเซียเลยยึดวันที่9นะครับทุกปีเนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นที่รัสเซียเนี่ยเขาก็บริเวณจัตุรัสแดงนั้นจะมีพิธีการสวนสนามนะฮะนำเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนั้นเนี่ยออกมาแสดงและที่สำคัญก็คือการกล่าวสุนทรพจน์เนี่ยนะครับของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียซึ่งเพิ่งจะเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีรัสเซียเป็นสมัยที่5นะครับเขาบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยชนชั้นนำตะวันตกเนี่ยกำลังลืมบทบาทอันเด็ดขาดของสหภาพโซเวียตในการเอาชนะนาซีเยอรมันและบอกอีกว่าแต่ละฝ่ายนั้นเนี่ยตอนนี้กำลังสุมไฟความขัดแย้งไปทั่วทั้งโลกโดยเฉพาะตะวันตกรัสเซียเองเนี่ยมีความทะเยอทะยานนะครับในการที่จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องความขัดแย้งทั่วทั้งโลกแต่ในขณะเดียวกันนั้นก็จะไม่ยอมให้ใครก็ตามเนี่ยมาคุกคามกองกำลังทางยุทธวิธีของเราอยู่ในฐานะพร้อมสู้รบเสมอในขณะที่ทางด้านเซอร์เกย์ ซอยกูเองนั้นเนี่ยครับก็มีการตรวจแถวทหารกองเกียรติยศนะครับท่ามกลางหิมะที่โปรยปลายกันลงมาในการจัดงานรำลึกในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับก็มีต่างชาตินะครับผู้นำต่างชาติเนี่ยเข้าร่วมหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านผู้นำจากเบลารุสผู้นำจากคาซัคสถานคีร์กิสถานทาจิกิสถานเติร์กเมนิสถานอุซเบกิสถานคิวบาลาวรวมถึงกินีบิซาเนี่ยก็เข้าร่วมในพิธีดังกล่าวด้วยนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมพิธีสวนสนามเขาเนี่ยสวยงามมากนะฮะดูยิ่งใหญ่นะใช่ครับนี่ฮะเห็นไหมฮะดูพร้อมเพรียงดูสวยงามนะครับนอกจากนั้นยังมีเรื่องนำเอาอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงฝูงบินรบเนี่ยนะฮะมาแสดงด้วยครับค่ะนอกจากนี้นะคะพูดถึงเรื่องของรัสเซียเนี่ยมีการรายงานว่าสำนักงานอัยการสูงสุดรัสเซียออกแถลงการค่ะขึ้นบัญชีดำองค์กรที่ชื่อว่า Freedom House นะคะซึ่งองค์กรนี้เนี่ยเรียกว่าได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณของสหรัฐอเมริกาเมื่อขึ้นบัญชีดำเนี่ยมีสถานะเป็นองค์กรที่ไม่พึงปรารถนาเนื่องจากว่ามีการขับเคลื่อนนโยบายในการสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับกองทัพรัสเซียรวมไปถึงมีการเรียกร้องมาตลอดจุดยืนของ Freedom House เนี่ยว่ามีนโยบายที่ตรงข้ามกับรัฐบาลของรัสเซียในทุกๆเรื่องแล้วก็ยังมอบการสนับสนุนให้กับบุคคลสัญชาติรัสเซียที่ต้องคดีก่อการร้าย
ขณะที่การที่รัสเซียประกาศให้หน่วยงานระหว่างประเทศแห่งใดมีสถานะเป็นองค์กรไม่พึงปรารถนาเนี่ยเท่ากับว่าหน่วยงานแห่งนั้นต้องยุติการดำเนินการในรัสเซียโดยปริยายขณะที่ Freedom House แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกายังปฏิเสธการให้ความเห็นอย่างเป็นทางการถ้าย้อนกลับไปเนี่ยค่ะ Freedom House นี่ว่าเป็นทั้งคลังสมองเป็นสถาบันวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองการทูตแล้วก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2484 สำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงวอชิงตันงบประมาณส่วนใหญ่ของ Freedom House มาจากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะครับในขณะที่ฟังเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยก็ยังคงที่จะมีความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นเนี่ยบริษัท D-Tech นะฮะซึ่งเป็นผู้ผลิตพลังงานภาคเอกชนที่ใหญ่ที่สุดของยูเครนออกมาเปิดเผยเนี่ยครับว่าขีปนาวุธของรัสเซียนั้นได้สร้างความเสียหายอย่างมากมายต่อโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน3แห่งจาก6แห่งของบริษัทนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ในภูมิภาคลวีฟนั้นก็เปิดเผยว่าขีปนาวุธร่อนของรัสเซียโจมตีโรงไฟฟ้าในเขตเซอร์โวโนรัสและเขตสตรายีแต่ไม่มีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีครั้งล่าสุดด้านกองทัพอากาศของยูเครนก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศก็สามารถสกัดขีปนาวุธ39ลูกจากทั้งหมด55ลูกและก็มีการสกัดโดรนได้20ลำจากทั้งหมด21ลำที่รัสเซียนั้นใช้โจมตีในขณะที่วันที่7พฤษภาคมที่ผ่านมาก็เกิดเหตุจากการโจมตีคลังน้ำมันในพื้นที่ยึดครองของรัสเซียในภูมิภาคลูฮานทางตะวันออกของยูเครนส่งผลให้เกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรงและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ5คนเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนั้นก็บอกว่าเป็นฝีมือของกองทัพยูเครนส่วนการสู้รบเนี่ยนะครับในส่วนของแนวหน้าไม่ว่าภูมิภาคคาคีฟหรือว่าภูมิภาคโดเนตสกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนั้นออกมาประกาศนะครับว่ากองทัพของรัสเซียสามารถยึดหมู่บ้านได้เพิ่มเติมอีก2หมู่บ้านนะครับทั้งในภูมิภาคคาคีฟและก็ภูมิภาคโดเนตสโดย1ใน2หมู่บ้านที่รัสเซียยึดเอาไว้อยู่ห่างจากเมืองคูเปียนไปทางทิศตะวันออกประมาณ25กิโลเมตรซึ่งเมืองนี้เป็นอีก1เส้นทางส่งกำลังลำเลียงสำคัญของกองทัพยูเครนจึงเป็นอีก1เป้าหมายที่รัสเซียนั้นต้องการบุกยึดให้ได้นั่นเองครับพาคุณผู้ชมนะคะไปที่ยูเครนกันหน่อยนับตั้งแต่ที่ทางการยูเครนเนี่ยได้มีการบังคับใช้คำสั่งเกณฑ์ทหารสำหรับผู้ชายที่มีอายุ18ถึง60ปีนะคะห้ามเดินทางออกนอกประเทศโดยที่ไม่รับอนุญาตเป็นพิเศษแต่ปรากฏว่ามีการรายงานว่ามีการจับกุมพลเมืองค่ะที่พยายามข้ามพรมแดนโรมาเนียอย่างผิดกฎหมายที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้คนที่ใส่เสื้อสีเขียวใส่กระโปรงนี้เป็นผู้ชายนะเป็นชายชาวยูเครนเนี่ยวัย44ปีแต่ว่าเขาต้องการที่จะหลบหนีออกนอกประเทศไปก็ใช้วิธีการคือสวมวิกผมแต่งหน้าสวมเสื้อสวมกระโปรงสีดำเนี่ยแล้วก็มีการทำให้ดูเหมือนว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็มีการถือพาสปอร์ตของน้องสาวติดตัวไปด้วยแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยสังเกตเห็นว่าทำไมถึงมีลักษณะผิดปกติก็เลยเข้าไปควบคุมตัวรวมไปถึงหลังจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีอาญาทางปกครองด้วยนะคะคือเขาบอกว่ามีการปลอมตัวเนี่ยออกจากนอกชายแดนไปคือไม่อยากที่จะเข้าไปสู่การเกณฑ์ทหารของยูเครนคือไม่อยากเป็นทหารไม่อยากไปสู้รบแหละคุณผู้ชมนะฮะไม่อยากไปสู้รบก็ดังนั้นวิธีการก็คือจะเดินทางออกนอกประเทศเพราะว่าตอนนี้ยูเครนเนี่ยเขาห้ามผู้ชายอายุ18ปีถึง60ปีเนี่ยห้ามเดินทางออกนอกประเทศนะครับเพราะว่าคุณจะต้องรอไปรบพูดง่ายๆนะฮะแต่ว่านายคนนี้ก็บอกฉันไม่อยากรบก็ปลอมตัวซะเลยก็ปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะฮะแต่ว่าไม่รอดคุณผู้ชมไม่รอดนะฮะนี่คุณผู้ชมครับในขณะที่ฝั่งของเกาหลีใต้นะครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวอยู่เนืองๆเนี่ยว่าเกาหลีใต้นั้นเนี่ยถูกทางด้านสหรัฐอเมริการ้องขอทางตะวันตกนั้นร้องขอว่าให้จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยให้กับยูเครนเพื่อสู้รบกับรัสเซียซึ่งเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่มีการส่งออกอาวุธเนี่ยลำดับต้นๆของโลกล่าสุดครับคุณผู้ชมครับประธานาธิบดียุนซอกยอนผู้นำของเกาหลีใต้เนี่ยออกมาบอกแล้วครับว่ารัฐบาลของเกาหลีใต้นั้นยังมีนโยบายที่เด่นชัดคือไม่ให้การสนับสนุนเนี่ยเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เป็นอันตรายแก่ประเทศใดก็ตามซึ่งอยู่ในสถานะคู่ขัดแย้งทางอาวุธกับอีกประเทศหนึ่งแม้ว่าเวลานี้เนี่ยเกาหลีใต้กำลังเผชิญแรงกดดันอย่างหนักทั้งจากสหรัฐอเมริกาและหลายประเทศในยุโรปที่ต้องการให้เกาหลีใต้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการส่งออกอาวุธเนี่ยเพื่อไปสนับสนุนยูเครนยุนซอกยอนบอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยพยายามอย่างสุดความสามารถในการให้การสนับสนุนด้านมนุษยธรรมแก่ชาวยูเครนแล้วก็รักษาแนวทางอย่างเคร่งครัดตามที่ระบุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญของประเทศเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับรัสเซียก็เช่นเดียวกันตอนนี้เนี่ยเกาหลีใต้ยอมรับครับว่ามีความตึงเครียดมากขึ้นจากการที่รายงานจัดทำโดยคณะผู้สังเกตการณ์ของสหประชาชาติที่ยืนยันว่ารัสเซียเองนั้นเนี่ยปัจจุบันก็ใช้ขีปนาวุธของเกาหลีเหนือในสมรภูมิรบของยูเครนอย่างไรก็ตามเนี่ยยุนซอกยอนบอกแบบนี้บอกว่าเกาหลีใต้นั้นเนี่ยยังต้องการรักษาความสัมพันธ์
และความร่วมมือทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่กับรัสเซียนะโดยพิจารณากันไปตามกรณีรัฐบาลเกาหลีใต้ต้องการขับเคลื่อนนโยบายของประเทศที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียให้เป็นไปอย่างราบรื่นมากที่สุดนี่นับเป็นครั้งแรกๆนะครับที่ยุนซอกยอนนั้นเนี่ยออกมาพูดถึงนโยบายเรื่องของการให้ความสำคัญกับรัสเซียเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรัสเซียก็ออกมาพูดชัดหลายครั้งว่าถ้าเกาหลีใต้นั้นมีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับทางด้านยูเครนนั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่ระหว่างรัสเซียกับเกาหลีใต้นั้นก็คงจะต้องขาดกันไปคุณผู้ชมนะคะไปดูประเด็นเรื่องของภาพโดรนปริศนาจับภาพนะคะเป็นภาพดาดฟ้าเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ของญี่ปุ่นซึ่งภาพนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ในแพลตฟอร์มของจีนนะคะที่เรียกว่าบิลิบิลิคนที่โพสต์คลิปเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นคลิปโดรนที่สามารถบันทึกภาพดาดฟ้าเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ JS Izumo ซึ่งเป็นเรือลำใหญ่ที่สุดของกองกำลังป้องกันตนเองหรือว่ากองทัพญี่ปุ่นแล้วคลิปเนี่ยแสดงให้เห็นถึงอาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่ท่าเรือโยโกสุกะที่จังหวัดคานางาวะแล้วก็ขณะที่โดรนเนี่ยบินต่ำเข้าใกล้กับเรือรบญี่ปุ่นจากท้ายเรือจนถึงหัวเรือก็จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นน่ะถ้าย้อนกลับไปช่วงประมาณต้นเดือนเมษายนมิโนรุฮิคาระรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นเนี่ยเคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะต้องมีการพิสูจน์ว่าตกลงแล้วคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปจริงหรือว่าเป็นคลิปตัดต่อปรากฏว่าจากผลการวิเคราะห์มีการพบว่ามีแนวโน้มสูงว่าเป็นคลิปจริงแต่ว่าคงต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมว่าโดรนเนี้ยบินเข้าไปบันทึกภาพในเขตห่วงห้ามได้อย่างไรเพราะว่าการบินโดรนเหนือสถานที่ตั้งทหารรวมถึงฐานทัพโยโกสุกะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องรอดูว่าเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะคะว่าหลังจากนี้กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นนั้นที่เขามีการตรวจสอบไปเนี่ยผลสรุปแล้วเป็นอย่างไรบ้างค่ะครับคือมันก็น่าตกใจนะฮะอยู่ๆเนี่ยก็เนี่ยฮะมีการเผยแพร่คลิปซึ่งสามารถเข้าไปถ่ายโดรนเนี่ยบนเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้อย่างใกล้ชิดเลยนะฮะแล้วถึงวันนี้เนี่ยกองทัพญี่ปุ่นไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปถ่ายนะฮะใครเป็นคนไปถ่ายนี่คือไปถ่ายนะแล้วคุณผู้ชมลองจินตนาการดูว่าถ้าอยู่ๆแล้วเนี่ยโดรนนั้นมันเป็นโดรนกามิกาเซ่อะนะฮะโดรนติดอาวุธอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะฮะคุณผู้ชมครับไปกันที่อังกฤษกันบ้างนะครับธนาคารกลางของอังกฤษนั้นมีแนวโน้มดำเนินการอีกขั้นที่จะนำไปสู่การปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ4ปีนะครับเนื่องจากว่าอัตราเงินเฟ้อลดลงแต่อาจมีความระมัดระวังในการส่งสัญญาณว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนั้นจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นักเศรษฐศาสตร์และก็นักการตลาดนั้นคาดการณ์ว่าธนาคารกลางอังกฤษนั้นจะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิมคือ 5.25% ติดต่อกันในการประชุมครั้งที่6ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี 2551 หลังการประชุมนโยบายการเงินประจำเดือนพฤษภาคมคำถามใหญ่สำหรับนักลงทุนก็คือว่าธนาคารกลางของอังกฤษนั้นจะส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนหรือไม่หลังธนาคารกลางยุโรปได้ส่งสัญญาณแล้วว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือดำเนินการเหมือนกับธนาคารกลางของสหรัฐหรือเฟดที่ส่งสัญญาณว่าจะรอต่อไปก่อนตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยทางด้านพอลล่าเบจาราโนคาโบนักเศรษฐศาสตร์ของสถาบันวิจัยเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติของอังกฤษก็บอกเนี่ยครับว่ามุมมองที่จะระมัดระวังมากขึ้นนั้นสมเหตุสมผลโดยระบุถึงการปรับขึ้นค่าจ้างที่ยังคงแข็งแกร่งท่ามกลางภาวะตลาดแรงงานที่ตึงตัวและความไม่แน่นอนเกี่ยวกับความขัดแย้งในตะวันออกกลางผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าตลาดการเงินคาดการณ์ว่าธนาคารกลางอังกฤษนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ย 0.25% ในเดือนสิงหาคมตามด้วยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนหรือว่าธันวาคมสู่ระดับ 4.75% และปรับลดลงอีกครั้งในปี 2568อย่างไรก็ตามนักลงทุนคาดการณ์เมื่อไม่นานมานี้ว่าธนาคารกลางนั้นอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่านั้นโดยสัญญาอัตราดอกเบี้ยล่วงหน้าบ่งชี้เนี่ยครับว่ามีโอกาสเกือบ 50-50 ที่ทางด้านธนาคารกลางของอังกฤษนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนมิถุนายนการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่เร็วขึ้นจะส่งผลดีนะครับซึ่งริชี่ซูแนกนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนั้นก็กล่าวกับผู้มีสิทธิเลือกตั้งว่าเศรษฐกิจอังกฤษนั้นกำลังฟื้นตัวแต่ว่าตัวนายกเองนั้นก็กำลังเผชิญกับความยากลำบากเนื่องจากว่าตอนนี้พรรคแรงงานซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านมีคะแนนนำอย่างมากในผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยในปีนี้ด้วยครับค่ะดูเหมือนว่านะเรื่องของเครื่องบินโดยสารโบอิ้งนะคะก็จะมีปัญหาประสบเหตุขัดข้องอยู่บ่อยครั้งนะคะล่าสุดนี้มีการเปิดเผยนะคะจากถ้อยแถลงของบริษัทดูแลสนามบินระบุว่า
ว่าเครื่องบินโบอิงนะคะเกิดขัดข้องซึ่งเป็นของสายการบินแอร์เซเนกัลที่กำลังมุ่งหน้าไปสู่กรุงบามาโกเมืองหลวงของมาลีแล้วก็เครื่องบินนี้เนี่ยมีการบรรทุกผู้โดยสารทั้งหมด78 คนด้วยกันปรากฏว่าภาพที่เห็นค่ะเป็นช่วงจังหวะที่เครื่องบินโบอิง737เนี่ยเกิดเหตุคือหลุดจากรันเวย์ในช่วงของการขั้นตอนคือ take off คือ take off ได้แค่แป๊บเดียวสุดท้ายแล้วเนี่ยนักบินตัดสินใจหักเลี้ยวลงจากรันเวย์นะคะส่งผลให้มีผู้ที่บาดเจ็บ11 รายด้วยกันขณะที่อัสคาร์เดมี่ผู้อำนวยการทั่วไปของบริษัทผู้ดูแลสนามบินเนี่ยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเครื่องบินเนี่ยบริเวณท้ายรันเวย์ไม่สามารถ take off ขึ้นสู่ท้องฟ้าได้นักบินเลือกวิธีการคือหักเลี้ยวพาลงจากรันเวย์แม้ว่าเครื่องบินไม่รับความเสียหายแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมเรื่องของสาเหตุนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ตอนนี้มีการเปิดการสืบสวนหาต้นต่อที่ทำให้เครื่องบินตกรันเวย์แล้วด้วยค่ะครับก็เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดกับโบอิงนะมีแทบจะทุกวันเมื่อวานนี้จำได้ไหมฮะที่ล้อไม่กลางออกนะแล้วก็ไถไปนะใช่ที่ถูกเคลียร์ก็เป็นโบอิงเหมือนกันนะฮะนี่ก็เป็นโบอิงอีกแล้วนะตอนนี้ก็เลยโบอิงเนี่ยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะฮะถ้าจำกันได้ตั้งแต่ประตูเนี่ยมันหลุดนะประตูหลุดนะในสหรัฐอเมริกาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุลักษณะแบบนี้จนมีการปลดเนี่ย CEO กันออกไปแล้วนะเขาบอกว่า CEO เนี่ยนะเป็นนักการตลาดนะเมื่อก่อนเนี่ยโบอิงเนี่ยจะใช้ CEO ที่เป็นวิศวกรแล้วคราวนี้พอมาใช้นักการตลาดเนี่ยก็จะมีแนวคิดอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งแตกต่างจากวิศวกรที่จะมองเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะครับก็เลยมีการปลดมีการเปลี่ยนกันไปแล้วแต่ว่าเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเครื่องบินเนี่ยนะฮะก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับโบอิงนะครับคุณผู้ชมครับปิดท้ายข่าววันนี้ครับคุณผู้ชมครับพาไปที่บราซิลสถานการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่บราซิลนั้นยังคงไม่คลี่คลายนะครับล่าสุดนั้นที่รัฐริโอกราดีโตซูลทางตอนใต้ของประเทศบราซิลฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นเหตุให้ตอนนี้เนี่ยครับผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างน้อยอีก95ศพแล้วก็ยังมีผู้สูญหายอีก130คนนะครับขณะที่มีการรายงานว่ามีประชาชนราว1,400,000 คนได้รับผลกระทบจากการเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่นี้ทางด้านเจ้าหน้าที่นั้นก็พยายามที่จะเร่งจัดหาน้ำดื่มเนี่ยไปช่วยเหลือให้กับผู้ประสบภัยการเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ทางตอนใต้ของบราซิลเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันจนทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำหลายสายล้นฝั่งไหลบ่าท่วมพื้นที่และบ้านเรือนประชาชนในเมืองโปรตูอาเลเกรซึ่งเป็นเมืองเอกของรัฐริโอกราดีโตซูลนั้นเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมก็ดูเนี่ยฮะตอนนี้ถ้าดูในภาพมุมสูงเนี่ยก็จะเห็นว่าพื้นที่ของบราซิลนั้นเนี่ยก็ถูกน้ำท่วมเนี่ยปกคลุมไปหมดนะฮะประชาชนหลายพันคนนั้นเนี่ยต้องใช้เรือในการที่จะเข้าออกพื้นที่นะครับเพราะว่าบ้านบางหลังนั้นก็ถูกตัดขาดเนี่ยครับจากถนนหลังจากถูกน้ำท่วมนอกจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับน้ำท่วมแล้วเนี่ยนะอาหารการกินมันน้อยน้ำดื่มไม่มีมันยังมีโจรอีกฮะคุณผู้ชมเขาบอกว่าโจรเนี่ยชุกชุมเหลือเกินนะครับซ้ำเติมผู้ประสบภัยมีแก๊งโจรเนี่ยแอบขโมยเรือฮะไม่ใช่ขโมยของแต่ชาวบ้านนะขโมยของหน่วยกู้ภัยด้วยคือกู้ภัยเขาจะไปช่วยชาวบ้านเอาน้ำเอาอาหารไปช่วยเนี่ยไอเรือถูกขโมยก็ไปช่วยไม่ได้นะฮะนอกจากนั้นเนี่ยครับขโมยเจ็ตสกีนะฮะแล้วไปทำอะไรรู้ไหมเอาเจ็ตสกีเนี่ยตระเวนไปทำบ้านก็ไปขโมยของในบ้านที่คนเนี่ยเขาอพยพไปอยู่ข้างนอกไงก็ไปงัดแงะบ้านไปขโมยของในบ้านที่ถูกน้ำท่วมนะฮะโอ้คุณผู้ชมตอนนี้บราซิลนั้นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับตอนนี้ผู้เสียชีวิตก็เฉียด100 รายแล้วมีผู้สูญหายอีก130 คนด้วยกันครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ